After the king left the robbers' village, he came upon the hermits' village, but there were no hermits. They had all gone to the forest in search of fruits to eat. พระราชาทรงเสด็จหนีจากหมู่บ้านโจรมาได้ระยะหนึ่งก็ถึงอาสมของเหล่าฤาษีในเวลานั้นเหล่าฤาษีต่างเข้าป่าหาผลไม้กัน Only the older bird, Putticha, was at the village. When Putticha saw the king, he flew to meet him. เหลือก็แต่นกปุพกะตัวเดียวเมื่อปุพกะเห็นพระราชาเสด็จมาถึงก็รีบบินไปต้อนรับ He spoke politely to the king. Hello, great king. Pleased to meet you. I'm sorry, but all the hermits have gone to the forest to find some fruit. Please be my guest. และถวายพระพรว่า ข้าแต่พระมหาราชาพระองค์เสด็จมาดีมิได้เสด็จมาร้ายในเวลานี้ฤาษีทั้งหลายพากันเข้าป่าเพื่อแสวงหาผลไม้ Even though I don't have anything special to give you, please make yourself at home. Help yourself to any fruits you wish and as much fresh water as you want. ข้าพระองค์ไม่มีมือจะทูลถวายขอพระองค์ทรงเลือกเสวยผลไม้และน้ำเย็นตามปรารถนาเถิด The king was pleased with Putticha and told him, You are a very kind bird. You're not like another bird I met earlier today. พระราชาทรงพอพระทัยในนกปุพกะตรัสชมเชยว่า เจ้าช่างเป็นนกแขกเต้าที่ดีมากช่างแตกต่างจากนกแขกเต้าตัวโน้นยิ่งนัก That bird only spoke words that were not polite. He only wanted to hurt and kill me. You are very different from the other bird. นกตัวนั้นพูดแต่คำหยาบคายว่าให้จับพระราชาให้ฆ่าพระราชานกสองตัวนี้ช่างแตกต่างกันจริงๆ The older bird answered, Actually, that other bird is my younger brother. นกปุพกะกราบทูลว่า มหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน A long time ago, a strong wind blew us to a different village. Satikumpha, my younger brother, fell down in a village of robbers. เติบโตกันมาจากป่าใกล้ภูเขาแต่ถูกลมพัดไปอยู่คนละถิ่นสติกุมภะตกไปอยู่ในหมู่บ้านโจร In that village, my brother only heard the bad words and saw the bad actions of the robbers. จึงได้รู้เห็นแต่การปล้นฆ่าและการกระทำชั่วร้าย Why I grew up here with the hermits who spoke good words and did good things. That's why we're different. ส่วนข้าพระองค์มาอยู่ในอาสมฤาษีผู้ประพฤติธรรมมีความไม่เบียดเบียนและมีความสำรวมเราทั้งสองจึงต่างกันพระเจ้าข้า After that, the bird shared some good words with the king. If you become friends with the good or bad people, you will change the way you act and speak. จากนั้นปุพกะได้ให้ข้อคิดแก่พระราชาว่า ขอเดชะบุคคลคบคนเช่นใดเป็นสัตตบุรุษอสัตตบุรุษผู้มีศีลและไม่มีศีลย่อมเป็นไปเช่นนั้น Your words and actions will become the same. A bad friend is like a poisoned arrow. Just as poison is dangerous, so is a bad friend. A clever man won't be friends with that type of person if he wishes to live free of sin. เพราะการอยู่ร่วมกันกับผู้นั้นเหมือนลูกศรอาบยาพิษย่อมทำให้แล่งที่วางลูกศรเปื้อนยาพิษด้วยนักปราชญ์ไม่ฟังมีสหายผู้ต่ำช้าเลยทีเดียวเพราะเกรงจะเปื้อนด้วยบาปกรรม It is the same as a fish that is no longer good to eat and has been covered by a leaf. That leaf will also have a bad smell.
But being friends with a good person is like something with a good smell and has been covered by a leaf. That leaf will also have a good smell. เหมือนการห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้า ใบหญ้านั้นย่อมมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป การคบหาสมาคมกับบัณฑิตเหมือนการห่อของหอมด้วยใบไม้ ใบไม้ก็หอมฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบหาสมาคมกับบัณฑิตก็ฉันนั้น These are the reasons why a clever man should avoid bad person and should only make friends with the good. ดังนั้นบัณฑิตไม่ควรคบหาอสัตบุรุษ ควรคบหาแต่สัตบุรุษเท่านั้น The king was pleased with the good words from Putticha. พระราชาทรงเลื่อมใสในสิ่งที่นกปุพกะกล่าวเป็นอย่างมาก When the hermits returned, the king invited them to live in his very big garden, where he could serve and take good care of them. เมื่อหมู่ฤาษีกลับมาแล้ว พระราชาทรงเชื้อเชิญให้เข้าไปพำนักอยู่ในสวนของพระราชา เพื่อจะได้อุปถัมภ์บำรุง From then on, the hermits agreed to stay in the king's garden. The king also became kind to other animals and freed all the birds in the cages. และทรงให้ปล่อยนกทั้งหลายเป็นอภัยทาน หมู่ฤาษีรับคำและพากันพำนักอยู่ณสวนของพระราชา จนตราบสิ้นชีวิต The story shows that having bad friends and wrongdoing will usually bring you a bad life. So we should not associate with fools. เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าการมีเพื่อนที่ไม่ดีและมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องย่อมนำชีวิตที่ไม่ดีมาให้ เราจึงไม่ควรคบหากับผู้ที่มีจิตใจไม่ดีงามในการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง Also, having good friends and right doing will always bring you a good life. So we should associate with the wise. นอกจากนั้นยังพิจารณาได้อีกว่าการมีเพื่อนที่ดีและมีการกระทำที่ถูกต้องย่อมนำชีวิตที่ดีมาให้ เราจึงควรคบหากับผู้ที่มีจิตใจดีงามในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง This can be similar to our life ซึ่งบางครั้งเรื่องราวเหล่านี้ก็อาจจะมีอยู่ในชีวิตเราเช่นกัน อย่างการเลือกสังคมให้ตนเอง หากเราถูกห้อมล้อมไปด้วยการกระทำที่ไม่ดีและคำพูดที่หยาบคายจะทำให้เราซึมซับสิ่งเหล่านั้น แต่หากรอบข้างเรานั้นมีแต่การกระทำที่ดีและคำพูดที่ไพเราะเราก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน ตัวอย่างเช่นบางครั้งที่เพื่อนเก่าที่เราเคยรู้จักกันมาเมื่อเติบโตขึ้นเกิดมีความชอบหรือการกระทำที่ต่างไปจากเมื่อสมัยเด็กทำให้เราสังเกตได้และอาจเลือกที่จะไม่ติดต่อกันอีก Thank you ขอบคุณค่ะหวังว่านิทานเรื่องนกสองพี่น้องจะสามารถเป็นคติสอนใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังค้นหาทางเดินของตนเองอยู่ให้ก้าวไปยังเส้นทางที่ดีอย่างที่ต้องการ